ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเทอร์ราเรียนะครับใน EP ที่2แล้วนะครับกับผมริสวายนะครับก็วันนี้เราจะมาตามหา NPC ตกปลากันนะครับก็ผมไม่แน่ใจว่าสำหรับแมปนี้ NPC ตกปลาจะอยู่ฝั่งไหนนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นเอารู้สึกว่าข้างซ้ายจะเป็นครีมสันนะครับก็น่าจะอันตรายพอสมควรเอาเป็นว่าเราไปทางขวาก่อนละกันนะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะว่าด้วยเรื่องการตกปลานะครับเพราะการตกปลาในการตั้งแต่ตอนเริ่มเกมก็เป็นอะไรที่สำคัญพอสมควรนะครับก็จะพวกของดรอปเช่นพวกแร่หรือไอเท้ากบอะไรอย่างนี้นะครับก็รองเท้าวิ่งเร็วอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่สำคัญพอสมควรนะครับก็ในเริ่มแรกก็จะประมาณนี้เริ่มเดินทางก็เดินเท้าไปก่อนครับตอนนี้ก็ในอนาคตเราก็จะสร้างรางรถไฟลอยฟ้าไว้เดินทางรวดเร็วกว่ามีตัวตัดนิดหน่อยอะไรชื่อพอยิงไม่โดนสักนัดเลยโดนมากโดนละโอเคครับไปต่อนะตอนนี้ก็ตัวละครก็ลดลงไปนิดหน่อยนะครับเก็บของไปบ้างเล่นมานิดหน่อยก็ไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมนะครับอันนี้อะไรเนี่ยทอสก็จะหมดด้วยนะหาสลามก่อนสลามไม่มีโอ้สูงโอเคครับข้อดีของการมีเชือกนะมีโรปสลามอยู่ตรงนี้คนนี้โดดไปนู่นแหละเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวตามลงไปเก็บอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นลงไปลึกอีกโอเคสงสัยเขาต้องลงเหมืองก่อนละมั้งเนี่ยโอเคเก็บเรียบร้อยไหนอีกลึกไหมโอ้น่าจะอีกลึกอยู่นะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะตอนนี้ไปเราไปภารกิจหลักกันก่อนนะไปตามหา NPC ตกปลานะครับก็จะทำทางไปไม่ได้ทอดไม่มีด้วยNPC ตกปลาก็จะอยู่ทางซ้ายหรือขวาของแมปนะครับบนตารางตัวขอเก็บเจลก่อนนะครับหายากตอนนี้รู้สึกว่าขาดแคลนเจลนะทอสอยู่ไหนแล้วนี่ก็21 อันไม่แน่ใจว่าจะพอไหมแต่เอาง่ายๆว่าสำหรับเกมนี้ทอสไม่มีทางไม่มีคำว่าพออยู่แล้วครับก็คราฟเรื่อยๆนะเอาขึ้นปีนไปกระโดดจุ๊บโอเคถึงนะครับก็ตรงนี้เราสำรวจกันไปแล้วนิดหน่อยนะครับมีต้นไม้ยักษ์อยู่ตรงนี้นะครับไม่มีมือจับเขาเรียกอะไรที่มันเป็นคล้ายมือยื่นออกมาจับมีของแดงช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากันได้นะครับน้องตอนนี้ขึ้นสิข้ามโดดตรงนี้เราสำรวจแล้วเนาะที่ว่ามีเป็นเนาะครับถ้าไม่ผิดคลิปที่แล้วผมพูดผิดนะครับไม่ใช่แร่นะครับมันเป็นเหมือนมอสเรืองแสงอะไรอย่างนี้ครับไม่ใช่แร่นะครับผมพูดผิดนะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็เดินทางครับไม่รู้ข้างหน้าจะเจออะไรหรือเปล่าที่อันตรายกว่าป่าปกตินะครับถ้าจังเกิลอยู่ฝั่งนี้ก็ผ่านไปด่วนๆนะครับเพราะตอนนี้เราลงจังเกิลน่าจะแย่อยู่หน่อยเพราะเรายังแค่ป้องกัน2 defense อยู่เลยนะครับdefense ดีกระแดกไปแล้ว2 defense นะครับสลามก่อนนะไม่โดดเราลงมาหาเองลงมาเองนะลงมาหาเองอันได้เองลงถ้ามันโดนเดี๋ยวอยู่นิ่งๆนี่ไม่ใช่อยู่นิ่งๆผมยิงไม่โดนเองโทษทีจะเป็นสายเรนเจอร์ทั้งยิงปืนไม่แม่นกล้องอย่างนี้แหละครับถ้าใครยังขยอมค่อยๆไม่พูดภาษาผิดไม่ใช่ค่อยๆเล่นไปแล้วนะครับยิงแม่นไม่แม่นไม่เกี่ยวกับที่ทักษะความเจ๋งครับความเก่าไว้ก่อนนะไปครับไปเดินทางต่อครับเดี๋ยวค่อยว่ากันจังเกิลจริงด้วยครับผมโอเคค้างคาวินครับเดี๋ยวนะใช่ไหมโดนมันชื่อจังเกิลแบ็คข้างไม่ใช่อยู่กลางคืนเหรอผมก็สงสัยอยู่นะแต่ก็ช่างเกมก็ตามอย่างนี้เนาะข้างคาวกลางวันข้างคาวไม่ได้หากินกลางคืนนะเดินช่างมันเถอะเรื่องของมันโอเคไปต่อนะก็โอเคจังเกิลมาส่องดูหน่อยสิว่าข้างล่างมีไม่มีกล่องนะครับช่างไปต่อนะปิรันย่าอย่าปิรันย่าใช่ไหมปิรันย่าเนี่ย
ก็นะครับของข้างคาวไม่เอาเก็บซะหน่อยนะครับเนี่ยมี29ซิลเวอร์นะครับฮัลโหลกบมีเกียรติจับไปต่อแล้วกันนะแพรมนิดนึงข้างในมีอะไรบ้างโลงโจงนะครับไม่มีอะไรเลยนอกจากได้อะไรมาไม่รู้อ่านไม่ทันช่างมันเถอะโอเคไปต่อครับไปต่ออันนั้นแน่เขียนไปมองไม่เห็นยาครับยาสลามอะไรมาด้วยมันบิดเอาอะไรมาด้วยเนี่ยสลามแร่อะไรโอ้ตายยากเลยตายยากเหรอไม่โดนตายยากแร่อะไรเนี่ยไอรอนปะทีนโอนะพีไอรอนแล้วสลามอยากเข้ามาอิรัญญาเนี่ยรู้สึกเหมือนเมื่อกี้เจอของเอาเถอะโอ้มีแร่อยู่บนผิวดินด้วยเดี๋ยวขึ้นไปเก็บสักหน่อยถึงไหมถึงอยู่นะครับแร่มันเป็นแร่อะไรนะรูบี้ครับผมไม่ใช่แร่ที่ต้องมานีนะครับรูบี้เป็นมณีก็เอาไว้สำหรับคราฟมงกุฎสำหรับอัญเชิญคิงสลามนะครับก็เห็นเมื่อดีเวอร์ชันใหม่นี้เขาจะมีควีนสลามด้วยเนาะว่ามีปีกด้วยนะรู้สึกว่าจะอัญเชิญได้ในฮาร์ดโหมดนะครับผมก็หลังจากเปิดฮาร์ดโหมดนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้อะไรอัญเชิญนะครับก็ยังไม่ได้ไปดูข้อมูลนะครับเดี๋ยวตรงนี้ไปได้สร้างแพลตฟอร์มไม่ได้แพลตฟอร์มโอเคครับมีกล่องขอสำรวจกล่องหน่อย2 กล่องเลยอย่างนั้นอีกแล้วเหรออันนี้สีหน้าลุ้นอะไรข้างข้าวไม่เอาไม่โดนไม่โดนไม่เอาไม่เอาโอเคอีกอะไรพึ่ง26ซิลเวอร์เฉยสาเจอกล่อง2 กล่องแล้วเนี่ยคงต้องเดินทางใหม่อีกรอบนะครับก็เดี๋ยวโหไกลไหมเนี่ยเกือบครึ่งทางโอเคเดี๋ยวขอมีเหรียญติดตัวเท่าไหร่26เราก็เก็บไป26ซิลเวอร์พอดีเนาะเดี๋ยวเก็บเหรียญไว้ก่อนนะอันนี้ถ้าถามว่าผมเก็บไว้ทำไมไม่ทิ้งถังขยะไปเลยก็นะครับเวอร์ชั่นใหม่รู้สึกว่าจะมีดาบที่โกงที่สุดอยู่ด้วยนะก็จะเป็นไอเซนนี้ไม่รู้ช่างมันเถอะชื่ออะไรก็ช่างเป็นว่าใช้อันนี้เป็นส่วนประกอบนะครับส่วนประกอบแรกก็มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างนะครับก็มีใช้ดาบอยู่10 เล่มซึ่งแต่ละเล่มอันนี้เรามีอยู่แล้วเนาะอันนี้จากควีนบีเกาะลอยฟ้าอันนี้นี่หาตามใต้ดินหายากแค่ไหนไม่รู้นะอันนี้รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะมาจากแพนเทอร่านะครับส่วนอันนี้ดาบจากพัมคินมูนนะครับก็แล้วก็อันนี้ UFO อันนี้ก็จากมูนหลอดล้วนๆนะครับแล้วก็นี่พระเอกของเกมนี้นะครับเทอร์ราเบรกนะครับดาบที่แรงที่สุดหรือเปล่านะครับในเมื่อก่อนมันเป็นดาบที่แรงที่สุดแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละไอ้นี่สิแรงสุดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเก็บของที่เราทำตกไว้เดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของเก็บรูบี้นะครับที่อันนี้มัสรูมไอ้นี่เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้อะไรไหนก็ไหนได้เดี๋ยวนะมีพอทำคันเบ็ดไหมเนาะคันเบ็ดทำยังไงอยู่ไหนนะคันเบ็ดนี่ไงครับพอดีเลยก็ทำไปเลยละกันเพราะเดี๋ยวเราก็ได้ใช้อยู่แล้วล่ะไปเลยละกันรู้สึกเหมือนมันไม่สมดุลในตรงนี้เอาเพิ่มแคมป์ไฟไปสักหน่อยนะครับและเพิ่มอีกข้างนึงส่วนตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ที่เว้นว่างไว้สำหรับใส่เรียกอะไรฟอสโคเลอร์เขาสะกดอะไรก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าที่วาดสำหรับแต่ละไบโอมนะครับพอ8 โกนะครับ8 โกกับจิวเวอร์ไม่รู้ว่าฉันไปเก็บโกของเราที่เราทำตรงมาปิดประตูด้วยโอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับกรุณารอสักครู่นะครับ
ครับดูเหมือนเราจะไปไม่ถึงไหนนะครับก็ติดอุปสรรคตรงนี้ขาดทิ้งหมดแล้วฝนตกมืดด้วยกี่โมงแล้วไม่รู้ไม่ได้คาบนาฬิกาจะสร้างนาฬิกาคอปเปอร์ครอบกระไรอยู่ครับคาบเสร็จแล้วมันก็ไม่ได้ใช้แล้วทอดรู้สึกว่าทอดเราจะคือเราจะหมดแล้วขอลงใต้น้ำแป๊บนึงนะครับทอดเรื่องลงราคาอะไรหน่อยเรื่องทอดพอสมควรนะครับไม่ใช่ทอดเลยนี่ลูกโมเธอนะครับเฟลลิ่งโหมดช่างบันทึกเดี๋ยวเวลาไปต่อเลยนะโอเคเอาละไปต่อนะผมว่าไม่มีอะไรที่บอกโอ้ยคือสลามขอหน่อยฝนตกแล้วมันไม่ทำอะไรเลยไม่มีอะไรให้ก็ไม่ว่าขอเจลแล้วครับจะโดดยิงทำไมสมควรโดดยิงแล้วเดี๋ยวเจลมานิดหน่อยไอ้นี่มันก็ไม่ต่างอะไรกับเชือกป่ะแร่นี่ควรเก็บดีไหมว่าเข้ามาเก็บมาเถอะไว้ค่อยมาเก็บทีหลังตอนนี้ก็เป็นเก็บเหรียญอิสลามเห็นนะอย่าเข้ามาโดนไปดอกหิวกับเลือดจะหมดเดี๋ยวเราไม่สร้างทางไปกับไปที่เก็บตีด้วยนะไปเลยไปไม่ตายอันนี้ไม่ตายไม่ตายตรงนี้เก็บเหรียญเอาตัวบ้านที่เก็บดูครับเอามาให้หมดมันตามลงมาตรงนี้รู้สึกว่ามีกล่องข้างบนเดี๋ยวขึ้นไปยังไงดีต่อบันไดเชือกตรงนี้ขึ้นไปต่อขึ้นไปตัดเดี๋ยวอะไรดีเดี๋ยวอะไรมาไหนไม่เห็นบอกเลยว่าไม่เห็นไม่ทันดูโอเคเดี๋ยวค่อยไปเก็บก็ได้ของนิดหน่อยอันนี้โบเพนข้าวเลยโบพีปี้ชั้น9 Ranger Damage แรงกว่าอยู่นะแต่ไม่มีกระสุนจะยิงไงโอ้โกคอนอันตรายละตายไม่ได้นะครับเราเก็บมันเป็นข้างล่างมีสัตว์ลาม2ตัวโดดยิงอันใดโดนอะไรไม่เอาไม่เอากลับแล้วกันครับเกียดเสียเงินไปแล้วเอาเก็บเหรียญไว้ใช้นะโอเคก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ทำอะไรที่นี่ขายที่ไหนขายของเลยครับโอ้49ซิลเวอร์เอาไปนะ23ซิลเวอร์เอาไปอะไรได้บ้างเนี่ยถามหน่อยอันนี้ทำอะไรบ้างไม่ต่างอะไรกับโรบอันนี้มันโรบคืออะไรกันไม่ช่างเก็บไปอันนี้ไอรอนสกินการป้องกันบังแต่ดิเกอร์ตอนนี้เป็นอะไรเก็บไปไม่ได้ใช้เป็นงานแต่รอบนี้รู้สึกว่าเราจะแค่ไม่ได้ใช้เก็บไปเลยเกะกะกระเป๋าแต่โอเคตอนนี้รู้สึกว่าเราจะไปได้ไม่ไกลเนาะก็เก็บของตรงนี้ไปกลับมาได้ไกลสุดตรงนี้ตอนนี้ก็สร้างบ้านให้ NPC ไอ้ยูริสนี่ก่อนนะยูริสเดอะดีกว่าเรื่องนะสิเวลาใช่ไหมยูริสมาสร้างบ้านให้ได้จ้ะโอเคเสียงมันดาวตกแล้วเกมเพลเรียนที่แปลกนะครับตาเดินได้ตาตีนะครับไม่สุภาพครับขออภัยจะโดนแบนด้วยนะใช่ไหมฮะโอเคเดี๋ยวหาอุปกรณ์รู้สึกว่าใช้หินเราไม่มีหินตัวนี้จะสร้างบ้านอยู่ใต้ดินนั่นนี่ก็ต้องสร้างบ้านหินนะครับแต่รู้สึกว่านะครับโดนแรปชั้นแรปวันนี้ต้องสร้างยังไงเนาะรู้สึกว่าต้องหาพวกเหล็กอะไรพวกนี้มาเป็นเครื่องสร้างเอาไว้อีกทำไงชอบมันเป็นคอปเปอร์ครับจะลดเราเป็น14เป็นที่ดามี6ในดามีแล้วก็
ตอนนี้รู้สึกว่าการป้องกันในการรายการโจมตีเราแทบจะน้อยพอสมควรไม่ใช่แทบจะพูดผิดต้องน้อยพอสมควรเอาของเล่นได้ไปก็โจมตีแรงไม่สัก2เป็นได้ไปก็โอเคโอเคนะโอเคครับลุงเสียเวลาอ่านชื่อเลยเขาขายกันครับขายเดนบัฟเฟอร์ถูกพอสมควรครับผมและอันนี้ไว้ของนี่ครับตัวเก็บเงินจะเอาซื้อไม่ได้อ๋อเงินเรามีของรู้สึกว่าหายใจไม่ออกคันจมูกนิดหน่อยครับไม่ค่อยสบายเป็นหวัดนะครับตอนนี้ก็เสียงอาจจะมีไม่ชัดอะไรบ้างก็ขออภัยซื้อกระปุกมาแล้วเก็บตังค์นะผมมันก็มีตรงที่มันเก็บตังค์นะไปไม่ได้อ๋อทีนี้เราไปอยู่ตรงนั้นก่อนอันนี้ก็เก็บมาให้หมดย้ายครับย้ายมี2โกละแล้วตอนนี้ก็ระเบิดก็ไม่รู้จะไปขายจับปลาไปขายครับตอนนี้รู้สึกว่าปลาจะอยู่ซ้ายขวาแต่ตัวที่ดาบอะไรเก็บไว้ในกระปุกไม่ใช่เงินแต่ก็เก็บไว้เอาไว้ที่ปลามาดีมั้ยมันเอานอนมันเอาเวอร์มันเอาไปตกปลานะก็เดี๋ยว NPC เราลงไปสร้างบ้านนะก็สร้างมาแล้วกันบ้านไม่ต้องละบ้านไม้เป็นเล็กใหญ่ก็คือที่เราสร้างแบบนี้คือเรายังไม่เก่งพอที่จะไปตีกับอีมิ่งแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตถ้าผมได้ชุดเซตผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อเซตอะไรนะมันเป็นเซตที่คล้ายๆมังกรสีดำใน Easy Mode มันเดี๋ยวนะก่อนเยอะครับเซต Intro Ammo นะครับก็ใช้3อันนี้ใช้ยาแมงมุมหรือคอมเมนต์มั้งนะครับเป็นส่วนผสมรู้สึกว่าจะใช้ประมาณ150 กันมั้งนะครับไม่กับกระดูกซึ่งอันนี้ก็จะไปหาฟาร์มในดันเจียนแล้วกันครับเราต้องฆ่าสเกลรูตันนะครับสเกลรูตรอนชามันเตอร์โอเคก็เซตนี้นะครับเป็นเซตสำหรับเรนเจอร์นะครับรู้สึกว่าจะเป็นสำหรับใน Easy Mode เลยก็นะครับเซตที่แรงสุดใน Easy Mode แล้วมั้งสำหรับเรนเจอร์นะครับก็ป้องกันที่มีเอาไว้แค่ว่ารายละเอียดเราครับกันแล้วกันเนาะตอนนี้ก็ไปสร้างบ้านให้ NPC ก่อนแล้วกันปลาที่3 ตัวขายได้เท่าไหร่ครับปลาโพน่าจะขายแพงอยู่ผมคิดว่าแพงสุดเอาไปยกให้ไอ้นี่ไม่ขายนะครับไอ้นี่แหละที่โคตรคุ้มเลยนอน8 ตัวนะโอเคเก็บมาเถอะมัน25%ของบีทเอาบีทชาวภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับพอใช้ได้เอาเป็นว่าพอสมควรแล้วกันไปสร้างบ้านให้ NPC ได้ดิกันเลยไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสร้างที่วัดกันยูที่เตรียมตัวย้ายบ้านได้เลยนะก็ไม่ให้ใครเป็นการเสียเวลาจิตจำช่วงแป๊บเดียวครับก็นะครับเอาเป็นว่าสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้สำหรับ NPC มือระเบิดเนี่ยก็ในช่วงที่ผมมาสร้างคือมันมีเสียงรบกวนมันเสียงดังแล้วมันรบกวนแฟนผมเลยตัดทิ้งแล้วคลิปมันยาวไม่พอก็ผมเลยมาอัดเพิ่มก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยเอาNPC ตกปลาไว้คลิปหน้าตอนนี้เราลงเหมืองก่อนละกันนะก็ขออภัยที่ผิดคำพูดตอนเริ่มนะแน่เห็นนะโอ้นั่นไงแม่ขาดขอโทษสุตาเห็นก่อนแล้วยังจะโดนอีกเราทำเหมืองขุดลงไปตรงนี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวอากาศไกลหน่อยลงไปเอาตรงนี้เลยนะครับก็ขอรับสักครู่ครับเจออะไรแล้วจะเดี๋ยวไปนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ขุดลงไปก่อนแล้วกันนะก็ไม่มีอะไรมาก
นะครับตรงนี้เราเจอกล่องนะครับผมเราเจอกล่องตรงนี้อันนี้ตรงไหนสร้างบันไดบันไดนะสร้างเชือกขึ้นไปก่อนแต่ตอนนี้ตัวขุดไม่เอาไม่เล่นไม่ได้ละขึ้นมาโผล่ขึ้นมาโดนนะครับเอาติดตกเดี๋ยวแล้วมีปลาทองโอเคขุดเอาน้ำออกมาก่อนนะไม่ถึงนะโอเคขุดเข้าไปนะโอ้โชคดีครับเจอรองเท้าวิ่งบนผิวน้ำครับก็เป็นอะไรที่ผมหลายครั้งที่ผมเล่นนะครับในพวกทั้งก่อนที่ยืมของคนอื่นเขามาเล่นนะครับอย่างที่ผมบอกในคลิปแรกไปก็นะครับไม่เคยเจอก็เป็นอะไรที่น่าโมโหมากผมมันหาไม่เจอสักทีคือพอต้องการแล้วก็หาไม่เจอพอเราไม่ต้องการแล้วมันเจอไม่เจอเลยเอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ไปต่อก่อนระเบิดมีเทียบหย่อนลงไปครับไปต่อเลยครับรู้สึกเหมือนผมจะเพิ่งระเบิดใส่รางรถไฟไปด้วยกำลังต้องการพอดีมานี่มาแต่โอเคแค่นี้พอเกียดเสียลูกระเบิดเอานี่ไปโอเคครับผมเดี๋ยวสร้างแผ่นกันไว้ก่อนเอาไปว่าตรงนี้เว้นว่างไว้สำหรับใส่เชือกแล้วกันนะตอนนี้เราจะขุดเจาะตรงนี้ลงไปต่อเลยแล้วกันอันนี้รางรถไฟก็ใส่คืนแล้วกันนะใส่คืนไปอีกอ๋อไม่เอาเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาไปเอานี่ไปไม่โดนเอาไปยกให้แต่สงสัยจะไม่ได้นะใส่เชือกไม่ได้เอาใส่นี่ไปวางทับไม่ได้วางทับได้แค่บางอย่างโอเคอันนี้มันไม่ใช่ทุกผิดโอเคไม่ใช่ทุกผิดที่ทุกไม่โดนนะรางรถไฟอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่คืนลงไปใส่เชือกคืนลงไปวางไว้เดิมมันจะมาทางสแตนเดี๋ยวเพิ่งเห็นไม่ใช่เพิ่งเห็นผิดเพิ่งสังเกตใช่ดีนะครับใช้แพลตินัมด้วยพูดไปให้หมดครับสำคัญนะครับผมสำคัญกับชุดเกราะไหมไม่ครับผมเอาไปใช้ทำมงกุฎสำหรับอัญเชิญจิงสลามนะครับแต่ผมก็คงไม่อัญเชิญในโหมดอีซี่แน่ครับเดี๋ยวจะไว้โอกาสหน้ามาเปิดอีพิกโหมดแล้วเอาตัวละครนี้นะไปเล่นนะครับก็เดี๋ยวไว้เอาคิงสลามนะเอาควีนคิงสลามนะครับไปเล่นในโหมดอีพิกนะครับอีพิกออกอย่างนี้ก็ถ้าเกิดโอเคในนี้มีอะไรบ้างมีเห็นอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะโอเคคุณนะครับผมเจอแร่อะไรแพทินัมครับผมแพทินัมแต่หมดเรายืนบนทางได้หรือไปแต่คุณมาที่หมดละรางรถไฟทางตรงนี้โอเคก็หมดละแล้วอันนี้สแตนหรือเปล่าทางสแตนออกเสียงถูกมั้งนะครับไปต่อตรงนี้ตันละไปทางขวาบ้างทางขวามีอะไรขึ้นรางรถไฟไปแล้วกันวางท่อตรงไหนได้วางไปก่อนครับวางไปก่อนทรายทะเลทรายอ้าวสวยสิครับอย่างนี้ก็สวยสิไม่ถึงสวยที่เจอกองจริงๆไม่แน่ใจจะผมไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรเหมือนขวดยาสำหรับกระโดดดับเบิลอะไรสำหรับไม่ถึงมันไม่ถึง
เสียงอะไรอ่ะไม่เอานะขี้เกียจทักทายไม่เอาไม่ทักไม่ทักบอกว่าไม่ทักหลบก่อนละไม่ทักไอ้นี่ถูกต้องแล้วก็วางคืนที่เดิมมาเลยในเทคนิคไหมมันคือรองเท้าอะไรผมตั้งแต่รู้สึกว่าผมไม่เคยเห็นรองเท้านี้เลยมันรองเท้าอะไรผมไม่แน่ใจเอามาใส่แต่เดี๋ยวนะบวก3%ดาเมจไม่แน่ใจมีผลการลงเราไหมนะก็6%เหมือนเดิมแต่กล่องตั้งทีนะถูกนะอ๋อรองเท้าวิ่งเร็วเดี๋ยวรันอ๋อเดออะไรไม่รู้เห็นรันซูเปอร์รันซูเปอร์เอาเป็นว่าวิ่งเร็วแล้วกันนะเฮ้ยข้างล่างเงียบๆดิเอาไปเอาแจกให้มีเยอะแจกให้เหลือมี100 กว่าอันนึงไม่รู้จะไปใช้อะไรไม่ได้ใช้อยู่แล้วเอาไปยกให้แจกให้เอาไปให้หมดเอาไปที่เกียรช้าขึ้นมาไงเอาไปแจกระเบิดให้แมลงปอไม่เอาแมลงปอ1 โกที่ตัดเทเวอร์กับ42ครับนะครับไปเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวรอสักครู่เราไปเก็บของเราคืนกันซอมบี้ไม่เล่นหลบไปออกไปเสียเวลาอย่ามาขวางหลบช่างเถอะไปเก็บของแล้วกันเก็บตังค์เลยดีกว่านะครับเอาเป็นว่าเก็บตังค์แล้วไปเก็บของเราคืนไม่ใช่เก็บของเก็บเหรียญนะครับครับแล้วก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับจุดที่เราตายเมื่อกี้ครับโดยแมลงปอนะครับ1 โก23 ซิลเวอร์กับ12 คอปเปอร์หรือเปล่านะจำไม่ได้ว่าใช้จำนวนนี้ลืมปิดประตูขังซะเลยประตูอยู่ในนั้นแหละถ้าออกมาแล้วไม่ตีนะไม่ตีผมเปลี่ยนเรื่องกันโอเคเราสำรวจต่อตรงนี้อะไรบ้างรู้สึกว่าสลัดไปเยอะจังเลยขอฟาร์มสลัดซะหน่อยนะอยู่เป็นกลุ่มเลยสิโอเคขอไปวัดผลสุดท้ายครับยิงเราก็ได้เลยเรายืนบนน้ำได้นี่มาเลยโอเคนี่ตัวอีกตัวตื้อไม่มันตายแล้วโอเคเก็บก็ข้างล่างมีเหรียญว่ายน้ำไม่ได้ดิอยู่ในนั้นแหละไม่ต้องออกมาโอเคตรงนี้มีอะไรไม่ทักไม่อยากรู้จักไปละโอ้โหเต็มเลยเดี๋ยวตรงนี้รู้สึกมีเสียงอะไรช่างมันไอ้นี่ทุบเรียบร้อยแล้วก็อยู่ไหนอยู่ไหนโอเคแสงสว่างไอ้นี่ราคาหลายโกอยู่เลยไม่ใช่หลายโกเดียวแล้วมันโกกว่าพวกนี้อะไรเนี่ยคืออะไรริมทะเลกันเลยทีเดียวเอาไปว่าไหนๆก็มาละ NPC ตกปลาอยู่นี่มั้ยเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล NPC ตกปลาอยู่นี่ไม่ได้เอาตาข่ายมาจะจับซะหน่อยสวยอยากจับมันเร็วไม่ได้เอาตาข่ายมาเฉยๆจะจับให้ดูรู้สึกว่าเราจะเจอใส่จังเกิลอยู่ตรงนี้ซะด้วยเอาเป็นว่าผมมาโผล่ตรงนี้ได้ไงมันคืออะไรเนี่ยมันใช้กี่ครั้งเป็นจิกคอนชัวขึ้นไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นไม่ได้เนี่ยนะครับโอเคมาโผล่ได้ยังไงไม่รู้นะครับผมอยู่นี่เหรออย่ามายุ่ง
อย่านี่อุตส่าห์เจอทีโอเคใครอ๋อลูกตาตัวเล็กไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเดี๋ยวใครอย่ามานี่ไม่มีโล่ไอออฟคาทูรูนะครับพุ่งชนซะหน่อยลืมไปหลบเหรอซอมบี้เยอะเดี๋ยวเลือดจะหมดอย่าโดนใส่ทางนู้นก็มีนะทางนู้นครับสงสัยจะได้ทำตามต้นคลิปที่บอกไว้แล้วนะครับว่าจะตามหาคนตกปลานะครับก็เจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้โอเคก็ถือว่าไม่ผิดสัญญาจากที่พูดไปตอนแรกนะครับตอนนี้ก็ที่เหลือก่อนปิดคลิปก็ขอสร้างบ้านให้สักหน่อยแล้วกันนะก็สักครู่ครับสักครู่ ครับก็คลิปนี้ก็คงต้องเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ในที่สุดก็ทำตามที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปได้แล้วนะครับ ก็หา NPC ตกปลานะครับ แต่ก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าการเดินทางระหว่างทางที่ผ่านคริมสันมาจะเป็นยังไงนะครับ ก็เอาไว้มาลุ้นกันใน EP หน้านะครับ ว่าผมจะหาแต้มมาพอที่จะสร้างรางรถไฟลอยฟ้าผ่านอุปสรรคทั้งหลายแหล่ตามแต่นะครับว่าจะมีอะไรบ้างก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่ได้สำรวจหรือมีวาร์ปครับ4 โกค่ากันชัดโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยว EP นี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ไปเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ